ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูฟางกันนะคะเด็กๆ ครูฟางสวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 สัตว์โลกน่ารู้ กิจกรรมที่ 1 ของวันนี้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรามาเรียนรู้เรื่องสัตว์น้ำใต้ทะเล ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้คุณครูฟางมีเกมปริศนาคำทายมาให้เด็กๆแต่ละคนได้เล่นกันด้วยไม่ทราบว่าเด็กๆคนไหนอยากเล่นบ้างคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูฟางก็มีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยกัน3ข้อข้อที่1อะไรเอ่ยไม่ได้เป็นพวกปลามีเนื้อหนาและขาวในมีหนวดอันยาวไว้ว่ายน้ำไปได้ตามทางติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้คำตอบกันหรือยังคะเด็กๆใครได้คำตอบแล้วตอบมาเลยค่ะเฉลยข้อที่1ค่ะคำตอบก็คือปลาหมึกนั่นไงใครตอบถูกบ้างคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองกันด้วยนะคะต่อไปข้อที่2เด็กๆฟังให้ดีๆนะคะอะไรเอ่ยอยู่ในน้ำแน่แท้แต่ก็ไม่ใช่จะว่ายเดินตัวเอียงสัดสายด้วยหลักขามีก้ามหนีบอะไรคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครได้คำตอบแล้วตอบมาเลยค่ะเฉลยข้อที่2ค่ะคำตอบก็คือปออูปูใครตอบถูกบ้างคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองกันด้วยนะคะต่อไปข้อสุดท้ายเด็กๆฟังให้ดีๆนะคะอะไรเอ่ยชอบงอตัวดีดทั่วน้ำไปเปลือกแข็งหุ้มไว้ใช้ขาว่ายน้ำติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะใครได้คำตอบแล้วตอบมาเลยค่ะเฉลยข้อสุดท้ายนะคะคำตอบก็คือกุ้งนั่นไงปริศนาคำทายของคุณครูฟางถามมาทั้งหมด3ข้อไม่ทราบว่าเด็กๆคนไหนได้คะแนนเต็ม3คะแนนบ้างคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆสำหรับสัตว์น้ำใต้ทะเลนะคะเด็กๆหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเช่นกุ้งหอยปูปลาหมึกปลาชนิดต่างๆเป็นต้นนะคะเด็กๆเด็กๆแต่ละคนก็ได้ทราบถึงสัตว์น้ำต่างๆใต้ทะเลกันแล้วคุณครูฟางก็มีคำถามมาถามเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะคำถามมีอยู่ว่าให้เด็กๆแต่ละคนบอกชื่อสัตว์น้ำใต้ทะเลมาคนละ3ชนิดขณะเด็กๆตอบคำถามผู้ปกครองอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาด้วยนะคะกิจกรรมต่อไปมาทำใบงานกันเถอะกิจกรรมเสริมประสบการณ์ใบงานที่1ให้เด็กๆเขียนคำตามหน่วยการเรียนรู้คำว่าสัตว์เลื้อยคลานและหัดอ่านคำใบงานที่2ให้เด็กๆคัดตามรอยประและหัดอ่านพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว E พร้อมคำศัพท์และระบายสีภาพให้สวยงามกิจกรรมที่3ของวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆวาดภาพสัตว์น้ำและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะขอให้เด็กๆแต่ละคนตั้งใจทำใบงานกันด้วยนะคะเด็กๆแต่ละคนเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองกันด้วยนะคะ